อันนี้คือไม่ปรับอะไรนะเอาปิดเลเวลแป๊บนี่คือไม่ปรับอะไรเลยนะนี่แล้วก็edit ค่าตามที่เราชอบไปนะครับที่ผมเปิดเกณฑ์เยอะไม่ใช่อะไรหรอกมันจะซัดเทนเยอะนะครับผมไม่ชอบใช้คอมพิวเตอร์มาบวกเพิ่มหรือว่าอะไรมันจะกินเนื้อเสียงมันจะไม่ได้เสียง